สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ชาแนลของหมอนัทยิปซีพันล้านผู้เชี่ยวชาญด้านการดูดวงความรักโดยเฉพาะนะคะคลิปนี้ค่ะเราไม่ได้จะมาดูดวงกันนะคะเราจะมาตอบปัญหากันนะคะในหลายๆ อย่างที่ทุกคนสงสัยในเรื่องเกี่ยวกับความรักค่ะนะคะเป็นข้อความที่แบบว่าลูกค้าส่งมานะคะคนที่มาดูดวงกับหมอเนี่ยนะคะชอบถามหมอค่ะหนูจะรู้ได้ยังไงคะว่าเขารักหนูนะคะคนที่จะรู้ดีที่สุดนะคะมันก็คือตัวคุณเองเนี่ยแหละค่ะนะคะเพราะว่าการกระทำของเขาค่ะมันจะเป็นตัวบ่งบอกนะคะว่าเขาเนี่ยนะคะหลงรักคุณแล้วค่ะไม่ใช่แค่ผ่านเข้ามานะคะมาหลอกให้รักแล้วก็ไปหรือแค่ผ่านมาคุยขำๆแล้วก็ไปนะคะจากหนังสือเล่มนี้เนี่ยนะคะนี่นะคะกล้องมันจะกลับหัวนิดนึงเนาะมันชื่อหนังสือว่า Act Like a Lady Think Like a Man นะคะ Think Like a Manเนี่ยค่ะในหนังสือนี้นะคะก็เป็นของนักจิตวิทยานะคะที่ชื่อว่าสตีฟนะคะเป็นนักจิตวิทยาด้านความรักค่ะเขาก็จะให้คำปรึกษาในด้านความรักต่างๆนะคะทุกเช้าในช่องวิทยุของเขาเองเนี่ยนะคะก็จะมีคนค่ะเข้ามาปรึกษาเขามากมายเลยนะคะวันนี้หมอจะยกตัวอย่างให้ค่ะหนึ่งหัวข้อในหนังสือนี้นะคะที่ว่าเขาจะบอกเขาว่าคุณจะรู้ได้ยังไงว่าผู้ชายคนนี้ตกหลุมรักคุณแล้วนะคะข้อหนึ่งเลยค่ะผู้ชายคนนี้เนี่ยนะคะเขาจะแนะนำคุณให้ใครๆหลายๆคนนะคะในชีวิตของเขารู้จักค่ะนะคะและการแนะนำของเขาเนี่ยนะคะไม่ใช่ว่าแนะนำในฐานะเพื่อนนะคะเช่นนี่คือจุดๆเพื่อนฉันเองอย่างนี้ก็แปลว่าเขาเนี่ยนะคะไม่ได้คิดกับคุณมากไปกว่าเพื่อนคุยหรือว่าเพื่อนนอนเลยก็ได้ค่ะนะคะเขาคิดกับคุณแค่แบบคุณเป็นเพื่อนเพื่อนคุยมาด้วยกันแค่นั้นเองนะคะเห็นเงาว่างๆก็เลยชวนมาด้วยอะไรอย่างนี้แปลว่าเขาไม่ได้ให้เกียรติคุณเลยค่ะนะคะแล้วเขาก็ไม่ได้ถ้าการแนะนำอย่างนี้เนี่ยนะคะก็แปลว่าเขาเนี่ยยังไม่ได้ตกหลุมรักคุณเต็มที่เลยนะคะเขาเพียงเห็นแค่คุณเป็นแค่คนคุยคุยปุ๊บเดี๋ยวพอหมดหน้าที่ต่อกันก็ต่างคนต่างไปนะคะถ้าเขาแนะนำอย่างนี้นะคะหมอแนะนำว่าใส่เกียร์ถอยหลังค่ะถอยออกมาเลยค่ะนะคะเพราะว่าเป็นการบ่งบอกแล้วค่ะว่าเขาเนี่ยนะคะไม่ได้จริงใจกับคุณเลยแม้แต่น้อยค่ะนะคะถ้าเขาหลงรักคุณค่ะเขาจะแนะนำว่านี่คนนี้เป็นคนสำคัญของฉันนะคะหรือว่าคนนี้ค่ะสมมุติคุยกันอยู่เนอะแต่ว่าการกระทำก็เหมือนแฟนกันอยู่แล้วนะคะถ้าเขาเจอคนอื่นเขาจะรีบแนะนำเลยค่ะว่านี่คนนี้แฟนฉันนะคะหรือว่าคนนี้เป็นคนของฉันเขามาด้วยกันเรามาด้วยกันนะคะมันจะเป็นลักษณะนี้มากกว่าค่ะและเขาเนี่ยนะคะจะพาคุณเนี่ยนะคะไปทำความรู้จักกับใครหลายๆคนในชีวิตของเขาค่ะนะคะเพื่อนสนิทเพื่อนที่ทำงานเพื่อนที่โรงเรียนหรือว่าเครือญาติครอบครัวของเขาก็ได้นะคะแต่ถ้าคุณคุยกันมานานแล้วค่ะยังไม่เคยรู้จักสังคมของเขาเลยนะคะก็แนะนำว่าเขาอาจจะมองคุณว่าเขาไม่ได้มองคุณว่าแบบต้องการที่จะสานต่อแล้วแหละนะคะเขาก็เพียงแค่ต้องการคุยกับคุณไปเรื่อยๆมากกว่านะคะพอเขารู้สึกว่าก็ที่คุยอยู่อย่างนี้มันก็ดีอยู่แล้วนะคุณก็ไม่ได้เรียกร้องอะไรก็อยู่ไปอย่างนี้แหละอยู่ไปเรื่อยๆอย่างนี้อันนี้ไม่ดีแน่นอนค่ะเพราะผู้หญิงเราเนี่ยนะคะต้องการความมั่นคงและการมั่นใจนะคะความมั่นใจในความสัมพันธ์ค่ะเพราะฉะนั้นค่ะถ้าเขาแนะนำคุณนะคะให้กับทุกๆคนในชีวิตของเขาเนี่ยรู้จักนะคะนั่นก็เป็นหนึ่งสัญญาณค่ะที่บอกว่าเขาเนี่ยนะคะได้หลงรักคุณแล้วล่ะค่ะนะคะแต่การแนะนำค่ะก็ต้องเป็นการแนะนำที่ดีนะคะไม่ใช่แบบนี่เพื่อนกำลังคุยกันอยู่อะไรอย่างนี้แบบนี้ไม่โอเคแน่นอนค่ะนะคะแล้วข้อ2ค่ะถ้าเขาหลงรักคุณนะคะเขาจะจัดหาทุกอย่างที่คุณอยากได้นะคะที่ไม่เกินกำลังของเขามาให้คุณแน่นอนค่ะนะคะเช่นอยากได้กระเป๋า Chanel ใบใหม่ 200,000โอ้โหเงินเดือนเขาประมาณ 20,000 เท่านั้นเองอันนี้ก็มากเกินไปนะคะเขาก็ไม่แบบหาให้คุณไม่ได้ไม่ใช่ไม่รักนะแต่ว่าหาให้ไม่ได้จริงๆนะคะเพราะฉะนั้นค่ะจะเรียกร้องอะไรก็ดูฐานะการเงินของเขาด้วยนะคะและดูความพร้อมของเขาในหลายๆอย่างนะคะแต่ถ้าเขาหลงรักคุณค่ะคุณไม่ต้องเอ่ยปากเลยล่ะค่ะเขาจะเอาของที่คุณชอบเนี่ยนะคะมาประเคนให้ตรงหน้าเลยแน่นอนค่ะนะคะเพราะเขาเองก็อยากให้ทุกอย่างกับคุณนะคะการที่เรารักใครเราก็อยากให้สิ่งดีๆกับคนนั้นนะคะแล้วก็อยากจะให้เขาเนี่ยนะคะดีใจที่ได้รับของอันนั้นด้วยนะคะเนี่ยค่ะอีก
ข้อ2เนาะเป็นสัญญาณอีกหนึ่งสัญญาณค่ะที่บอกว่าเขาเนี่ยนะคะหลงรักคุณเข้าแล้วล่ะค่ะและข้อ3ค่ะเขาจะปกป้องดูแลคุณนะคะจากอันตรายต่างๆค่ะนะคะสมมุติว่าไปงานปาร์ตี้ค่ะและเขาแนะนำว่านี่คือแฟนของฉันนะคะเรามาด้วยกันเนอะนะคะไปงานปาร์ตี้ซึ่งในปาร์ตี้เนี่ยนะคะก็มีแต่เพื่อนของเขาซึ่งเราเนี่ยไม่รู้จักเลยนะคะพอไปนั่งที่โต๊ะปุ๊บปรากฏว่าถ้าเขารักคุณเนี่ยนะคะเขาจะนั่งอยู่เคียงข้างคุณค่ะจะไม่ลุกหนีไปไหนจะไม่เดินไปนู่นไปนี่ไปคุยกับคนนู้นคนนี้แน่นอนค่ะแล้วเมื่อเขาจะเดินไปนะคะเขาจะพาคุณไปด้วยแน่นอนค่ะนี่เป็นสัญญาณ1สัญญาณนะคะว่าเขาเนี่ยตอนนี้ได้หลงรักคุณแล้วค่ะแล้วก็ให้ความสำคัญกับคุณมากด้วยนะคะแต่ค่ะถ้าเขาไม่ได้คิดอะไรกับคุณนะคะพาไปงานปาร์ตี้นี่เพื่อนกันพามาด้วยวางทิ้งคุณไว้ที่โต๊ะเลยค่ะส่วนตัวเขาเองเนี่ยนะคะก็ไปเริงล่าตามกลุ่มต่างๆของเขาค่ะปล่อยให้คุณนั่งทำหน้าแบบฉันมาทำอะไรที่นี่เนี่ยนะมันปล่อยให้คุณนั่งเซ็งขนาดนี้ถ้าคุณเจอเหตุการณ์นี้นะคะแนะนำว่าใส่เกียร์ถอยหลังได้เลยค่ะเขาเนี่ยนะคะไม่ได้ให้เกียรติอะไรคุณเลยค่ะนะคะเขาเห็นคุณเป็นเพียงแบบของประดับชิ้นหนึ่งเท่านั้นเองค่ะนะคะเพราะถ้าเขารักคุณจริงๆเนี่ยเขาจะดูแลเทคแคร์คุณเองแน่นอนค่ะนะคะเป็นเพียง3สิ่งง่ายๆเลยค่ะนะคะที่จะบ่งบอกว่าเขาตอนนี้ได้ตกหลุมรักคุณแล้วค่ะและถ้าเขายังไม่ถึงความสัมพันธ์นี้นะคะหรือว่าขอเป็นแฟนนะคะหรือว่าถึงสเต็ปต่อไปของความสัมพันธ์นี้นะคะแนะนำว่าอดใจรออีกสักพักหนึ่งค่ะนะคะเพราะการกระทำของเขาตอนนี้เนี่ยมันบ่งบอกได้ชัดเจนแล้วล่ะค่ะว่าเขาค่ะตกหลุมรักคุณแล้วจริงๆนะคะเพียงแต่เขาอาจจะยังต้องการเวลาอีกสักหน่อยค่ะนะคะแต่ถ้าเขาไม่มี3ข้อนี้เลยนะคะแนะนำว่าหยุดเถอะค่ะไม่ต้องดูดวงด้วยค่ะว่าควรหยุดหรือควรไปต่อนะคะหมอฟันธงบอกให้เลยค่ะควรหยุดค่ะนะคะเพราะผู้ชายที่อยู่ในลักษณะนี้เนี่ยค่ะเขาก็คือไม่ได้ให้เกียรติคุณเลยนะคะการที่จะเป็นคนรักกันค่ะเราก็ต้องให้เกียรติกันและกันนะคะเพราะฉะนั้นค่ะแนะนำว่าคิดให้ดีค่ะนะคะถ้าเขาไม่มันเป็นเพียง3ข้อง่ายๆเนอะที่ว่าเป็นเพียงสัญญาณเล็กๆน้อยๆอะค่ะที่คุณจะสามารถรับรู้ได้ด้วยตัวเองว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะแต่ถ้าไม่มี3สัญญาณนี้เลยค่ะถอยดีกว่าค่ะนะคะอย่าเสียเวลาอีกเลยค่ะนะคะจบความสัมพันธ์กับคนนี้ค่ะเราจะได้มีโอกาสที่จะมองหาคนใหม่นะคะเราจะได้เปิดโอกาสให้คนใหม่ๆคนดีๆนะคะที่เขารักคุณจริงๆเนี่ยเข้ามาจะดีกว่าค่ะการที่เราจมปักอยู่กับคนนี้นะคะทั้งที่เขาก็ไม่ได้ดีกับเราเลยแต่ความรู้สึกของเรามันติดกับเขาคนนี้แหละใช่ยังไงก็ต้องเป็นคนนี้ให้ได้นะคะคือจริงๆแล้วหมอแนะนำว่าตัวเองพวกเราทุกคนเนี่ยค่ะยังมีโอกาสได้เจอคนที่ดีกว่านี้แน่นอนนะคะเพียงแต่อย่าปิดโอกาสตัวเองเท่านั้นเองค่ะนะคะการปิดโอกาสก็คือการจมอยู่กับคนนี้นะคะในอนาคตค่ะอาจจะมีคนที่ใช่กว่าคนนี้มาหาคุณก็ได้ค่ะแล้วคุณก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยที่ผ่านมาคืออะไรฉันไปจมปักอยู่กับใครตั้งนานอะไรอย่างนี้นะคะแนะนำว่ารักตัวเองเยอะๆหาความสุขให้ตัวเองเยอะๆค่ะถ้าได้กลิ่นไม่ชอบมาพากลเนี่ยนะคะรีบถอยเลยจะดีกว่าค่ะก่อนที่เราจะถลำลึกไปมากกว่านี้นะคะสำหรับวันนี้ค่ะก็เป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะคะที่จะทำให้คุณเนี่ยนะคะสามารถตรวจสอบได้นะคะว่าเขาเนี่ยเริ่มหลงรักคุณแล้วหรือเปล่านะคะสำหรับวันนี้ค่ะก็ต้องขอตัวก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หมอด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะบ๊ายบาย